ณต้นโพเก่าแก่หลังวัดแห่งหนึ่งที่เขาเล่าลือกันมานานว่ามีศาลร้างหลังต้นโพที่มีวิญญาณสัมภเวสีสิงสู่แก้วชายหนุ่มที่มีเหตุจำเป็นต้องขับรถผ่านไปทำธุระเร่งด่วนในตอนดึกเขาจำเป็นต้องผ่านเส้นทางนี้เพราะมันย่นระยะทางได้พอสมควรแก้วมองไปที่ต้นโพและศาลร้างมันช่างดูน่ากลัวขนลุกแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดที่เขาไม่อยากจะเจอมันกลับปรากฏตัวขึ้นทันทีหญิงสาวในชุดไทยโบราณใบหน้าขาวซีดตาถลนสายตาน่ากลัวมองมาที่เขาแล้วอยู่ๆหูของแก้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเย็นๆข้างๆหู